เคสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วและได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับช่วยพิมพ์เลข5รัวๆเข้ามาให้เห็นนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเทสอุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับอืมโอเคสโอเคดูเหมือนว่าอุปกรณ์ผมมาแล้วนะครับก็ใช้ได้นะครับเสียงชัดเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาในตอนนี้นะครับหน้าจอของคุณจะเห็นภาพที่ผมแชร์สกรีนหน้าจอเป็นรูปอยู่นะครับแล้วก็ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนนะครับพิมพ์เลข5เข้ามานิดหนึ่งเดี๋ยวสักประมาณ3นาทีเดี๋ยวเราจะสตาร์ตกันนะครับหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็ตามรูปเลยนะครับว่าหลายต่อหลายคนคุณก็น่าจะรู้ดีนะว่าราคาของบิตคอยน์เนี่ย มีการดีดตัวนะพุ่งทะยานกันเลยแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามช่อง Bond Happiness Investor มาโดยตลอดนะผมก็เคยแชร์และแบ่งปันนะว่าจุดที่มีความสำคัญอย่างมากนะมันจะอยู่ในช่วงแถวๆ72,000ถึง74,000กันนะครับประเด็นคือปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจริงแล้วนะครับแต่ก้าวต่อไปเนี่ยคือมันพร้อมทะยานจะไปที่แสนสองหรือเปล่านะครับตรงนี้จะจริงหรือแค่กาวเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์และแบ่งปันตรงนี้กันนะครับโอเคสวัสดีพี่กฤษนะครับผม โอเคใครที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ไลฟ์นี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับหรือเป็นกำลังใจให้กับผมผ่านการกดไลค์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคอีก3นาทีเราสตาร์ทกันวันนี้ที่ไลฟ์ก็เช่นเคยนะครับพอดีว่าไม่มีคนตัดคลิปนะครับณวันนี้เนาะก็เลยตัดสินใจว่างั้นไลฟ์ดีกว่านะครับชิลๆสบายๆกันไปนะถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะครับทักทายกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะอีก2นาทีเราจะสตาร์ทกัน นะครับในห้องนี้ครับอยากรู้นิดนึงใครที่ถือครองบิตคอยแบบโฮอยู่นะไม่ใช่แบบสายเทรดเนาะใครถือครองอยู่บ้างครับถ้าถือครองนะแบบโฮอยู่นะพิมพ์เลข2เข้ามาให้ผมเห็นนิดหนึ่งนะครับหรือใครที่เป็นสายเทรดนะพิมพ์เลข3เข้ามาให้เห็นหน่อยนะครับอีก2นาทีเราจะสตาร์ทกันนะครับแล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่ทุกๆคนเลยนะครับก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับอ่ะระหว่างนี้ที่รอกันนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่า เดี๋ยวปีหน้าเนาะปีหน้าเนี่ยที่แน่ๆเนี่ยผมน่าจะมีทำคลาสสดแน่ๆแล้ว2คลาสนะคลาสที่1เนี่ยจะเป็นคลาสที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะชื่อคลาสเนี่ย Invest Now มันจะดูเหมือนการลงทุนนะครับแต่คลาสนั้นจะเน้นการพูดถึงการเงินเป็นหลักนะครับแต่ว่าเพื่อทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆของคุณเนี่ยมันจเจริญเติบโตงอกเงยและที่สำคัญเนี่ยเป็นการเตรียมการไปสู่สภาวะวิกฤตที่กำลังจะมาถึงด้วย เช่นเดียวกันนะครับนั่นคือคลาสแรกซึ่งจะเจอกันทั้งปีใครสนใจก็ทักไปที่ช่องทาง Line แอดของผมได้นะครับ Line ID @coachbon พิมพ์ INV3 เข้าไปได้เลยนะครับอีกคลาสหนึ่งเนี่ยที่มีแพลนจะเปิดนะครับเปิดแน่ๆแล้วนะครับก็จะเป็น SGIIA นะครับก็คือ Super Global Investing ในคลาสนั้นก็จะเน้นเหมือนภาค in action นะครับของการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็การลงทุนใน Bitcoin ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าโห Bitcoin เหรอตอนนี้มันขึ้นสูงแล้วนี่ จากที่เรามองกันเนี่ยเรามองไปจนถึงรอบถัดๆไปกันเลยนะครับอันนี้ก็ใครสนใจทักเข้าไปที่ช่องทาง Line แอดได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวสมาชิกห้องรับนักลงทุนนะครับเย็นนี้เราพบกันนะครับส่วนสมาชิกห้องเรียนวงในนะครับก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนรู้คลิปดีๆนะครับที่พูดเกี่ยวกับแนวคิดด้านการเงินการลงทุนแล้วก็เรื่องของหุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะสามารถสมัครเป็น Membership ในช่อง Bond Happiness Investor ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะใครที่พร้อมจะลุยไปกับผมแล้วบ้างครับถ้าพร้อมแล้วนะพิมพ์เลข5รัวๆเข้ามาให้เห็นนิดนึงนะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่กิตที่พิมพ์เข้ามาเนาะโอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทกันเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาสำหรับทุกๆคนกันละกันนะครับฟึบโอเคอ่ะหน้าจอผมมาแล้วนะครับก็สวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งกันละกันนะครับจออาจจะฟ้าๆหน่อยอย่าไปซีเรียสมากนะครับก็วันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราคุยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในบิตคอยนะครับซึ่งก็แน่นอน ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อคืนเนอะราคาของบิตคอยนี่พุ่งทะยานแบบโอ้โหกรอบแบบทะลุกรอบบนกันเลยนะซึ่งผมค่อนข้างเชื่อว่าหลายต่อหลายคนคุณน่าจะรู้สึกยินดีและดีใจใครที่ถือครองอยู่นะก็ยินดีกับพวกคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในส่วนนั้นกันเพิ่มเติมนิดนึงนะว่าตกลงเนี่ยแล้วราคาของบิตคอยตามมุมมองส่วนตัวของผมมีโอกาสจะวิ่งไปที่จุดไหนกันแน่นะมันจะไปถึงแสนสองอย่างที่หลายๆกระแสพูดกันมา หรือเปล่าเหมือนที่อย่างในคลิปช่องนี้ก็เคยพูดเนาะบอร์ด Happiness Investor ช่องนี้ก็เคยแชร์นะว่าหรือจะไปที่แสนสองหรือเปล่านะครับแล้วมุมมองวันนี้ของผมมองยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะแต่ก็ต้องขอเน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะครับว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยเพราะฉะนั้นระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้อง
ต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนห้ามลืมประโยคนี้โดยเด็ดขาดนะครับคุณจะได้ไม่เป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่หรือว่าการลงทุนใดๆที่จะทำให้คุณผิดพลาดในอนาคตด้วยตัวของคุณเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันเลยกันละกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มต้นจากการแชร์สกรีนหน้าจอกันละกันนะก็คลิปวันนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่ยาวมากนะไม่ยาวมากนะเพราะว่าผมก็ยุ่งอยู่มีธุระที่จะต้องไปดูเช่นเดียวกันนะครับโอเคตอนนี้หน้าจอของผมเด้งขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของกราฟบิตคอยนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าราคาของบิตคอยณตอนนี้เนาะที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่แล้วที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับดูคลิปนะครับอยู่ที่72,300นะครับ US ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าค่อนข้างพีคสูงเลยพอสมควรนะครับผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนใครได้ต้นทุนหรืออะไรยังไงแต่ตามหลักนะตามทฤษฎีนะถ้าคุณถือในรอบที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้วของบิตคอยมันเท่าไหร่วะเนี่ย 69,000เนอะแถวๆเนี้ยแถวๆ69,000ณเวลาเนี้ยยังไงคุณก็ควรต้องหลุดดอยยังไงคุณก็ต้องหลุดดอยนะถ้าคุณเป็นสายโฮจริงๆนะเพราะว่าเนี่ยมันราคาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันพุ่งทะลุขึ้นมาแล้วอ่ะกำไรมากกำไรน้อยไม่รู้นะแต่อย่างน้อยคือคุณต้องหลุดดอยตอนนี้ครับใครที่ฟังอยู่แล้วหลุดดอยแน่ๆนะครับไม่ได้ติดใดๆนะโพซิชันใดๆทั้งสิ้นนะพิมพ์เลข7เข้ามาให้ผมเห็นนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับถ้าคุณหลุดดอยแล้ว นะครับซึ่งแน่นอนครับราคาของ Bitcoin ณตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโซนดิ้งที่เราเคยคุยกันมาโดยตลอดนะครับซึ่งผมก็ตีไว้นานแล้วนะสิ่งสำคัญเนี่ยอย่างที่บอกว่าราคา Bitcoin นะวันนี้72,300ใช่ไหมก็ถ้าเกิดคุณมาดูดีๆก็จะเห็นว่ามันอยู่ในกรอบเนี่ยครับกรอบที่ตีเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก่อนหน้านี้นะครับว่าราคา Bitcoin นะผมบอกว่ามันควรจะอยู่ในโซนประมาณ70,000ก่อนทดสอบนะครับ70,000ถึง74,000นะครับนี่คือกรอบที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญอย่างมากแล้วก็ดูเหมือนว่าราคาของเมื่อคืนเนี่ยจะพุ่งไปที่73,600พูดง่ายๆครับมันยังไม่สามารถยืนเหนือ74,000ไปได้เนาะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะแต่มุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยมันคือจุดตั้งต้นที่ดีนะถือว่าเป็นจุดตั้งต้นที่ค่อนข้างดีเพราะถ้าเกิดว่าสามารถทะยานฝ่า74,000ยืนเหนือแบบแข็งๆขึ้นไปได้นะ จริงๆมันก็จะมีกรอบที่ผมมองภาพเอาไว้ต่อเนาะแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมนะมีโอกาสจะไป84,000 85,000กันต่อนะครับอันนี้คือจุดสตาร์ทเบื้องต้นนะจุดแรกนะครับใครบ้างครับที่คุณคิดว่าบิตคอยรอบนี้น่าจะยังไม่ผ่าน74,000นะถ้าคุณคิดว่ายังไม่ผ่านนะพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาก่อนแต่ถ้าใครที่คิดว่าน่าจะผ่านไปจนถึง85,000ได้นะครับให้พิมพ์เลข5เข้ามาก็แล้วกันนะครับพิมพ์เลข5เข้ามาแล้วกันเนาะสำหรับคนที่มองไม่ผ่านกับมอง ผ่านนะครับถามว่าโอกาสมากน้อยแค่ไหนไม่มีใครตอบได้100%แต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยที่อาจจะต้องติดตามกันก็น่าจะเป็นกระแสนะครับของการเลือกตั้งนะครับโดนัลด์ทรัมป์นะวันที่4หรือ5เนี่ย4 ถึง 5พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้รู้กันนะว่าใครจะมาแต่แนวโน้มผมก็คิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นมานะเป็นประธานาธิบดีเนาะซึ่งก็แล้วดูจากเขาเรียกอะไรนโยบายที่เขาแชร์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเอื้อกับตัวบิตคอยด้วยเหมือนกันนะครับถามในส่วนของเรื่องนี้ด้วยดีกว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนใครคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์น่าจะได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของอเมริกานะครับให้พิมพ์เลขหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าแฮร์ริสจะเป็นคนขึ้นมานะพิมพ์เลขศูนย์แล้วกันนะพิมพ์เลขศูนย์แล้วกันนะสำหรับแฮร์ริสเนาะก็ไม่ฝักฝ่ายใดก็แล้วกัน นะครับโอเคอันนี้คือมุมมองเบื้องต้นที่เรามองกันเนาะซึ่งดูเหมือนว่าจะมีเส้นอะไรยึกยักไม่ต้องไปสนใจมากนะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากแชร์ก็ตามเนื้อหาแต่ละคลิปเลยนะก็มาดูกันต่อแล้วกันเนาะโอเคตรงนี้คือในส่วนของกราฟวีคนะครับที่ผมมานั่งไล่ดูเล่นๆนะถามว่าในกราฟวีคเนี่ยเห็นอะไรคุณก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าถ้าเรามองภาพใหญ่จริงๆเนี่ยตอนนี้บิตคอยมันก็ยังดูเป็น bullish ยังดูเป็น bullish trend เกิดขึ้นนะครับแต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งผมน่าจะเคยแชร์นะไม่แชร์ในบางกลุ่มก็น่าจะเคยแชร์ในช่องนี้บ้างนะครับว่าจุดสำคัญอย่างมากเลยเส้นปะสีเขียวที่คุณมองเห็นอยู่นะคุณจะเห็นว่าราคาบิตคอยพุ่งทะยานมาตรงนี้ถือว่าเป็นจุดท็อปนะโดยผมใช้ที่ราคาปิดนะย้ำว่าที่ราคาปิดพอมันฝ่าทะยานไปได้คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอไปถึงจุดยอดเนาะร่วงลงมาเป็น bearish จากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มขึ้นเป็น bullish ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องยืนเหนือไอตัวท็อปเดิมไฮเดิมให้ได้ซะก่อนซึ่งถ้าดูตรงนี้ครับเราก็จะเห็นว่ามันยืนฝ่าไฮเดิมได้นะ
ตรงนี้ครับแถวๆประมาณเดือนแจนปี13ใช่ป่ะพอฝ่าขึ้นไปได้มันก็เลยขึ้นยาวๆเลยนะครับจนพีคเนี่ยมันสร้างขึ้นมาครั้งใหม่นะครับก็ประมาณ1,240ใช่ไหมตีเลขกลมๆไป1,250ก็แล้วกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นพีคที่เกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดสภาวะ bearish เกิดขึ้นผมเลยมองว่าโอเคถ้าเรามองว่านี่คือ high เดิมนะครับเอ่อเอาที่ราคาปิดแล้วกันเนาะเหมือนเดิมนะ โอเคไฮเดิมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเป็น bearish แล้วมันก็เริ่มเกิดเป็นสภาวะ bullish ดีดตัวขึ้นนะตรงนี้ครับดูเหมือนว่ามันจะพยายามขึ้นไปทดสอบไฮเดิมเนาะแต่ว่าไม่ผ่านเห็นปะโดนทุบลงมานะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าแพทเทิร์นรอบนี้อาจจะเหมือนกันหรือเปล่าเราตอบไม่ได้100%นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันเริ่มฝ่าไฮจริงๆมันเริ่มฝ่าตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะแต่เห็นชัดๆคือตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณเดือนสิ้นเดือนแจนสิ้นเดือนแจนกับต้นเดือนกับกลางเดือนเฟบสิ้นเดือนแจนถึงกลางเดือนเฟบนะที่เราเห็นว่ามันทะยานขึ้นไปได้พอมันทะยานขึ้นไปได้ครับมันก็เริ่มวิ่งขึ้นไปทำไฮใหม่นะครับที่ประมาณตีเลขกลมๆไป20,000แล้วกันเนาะตีเลขกลมๆไป20,000นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดสภาวะ bearish เกิดขึ้นเนาะจริงๆตรงเนี้ยเกิด bullish มันก็ควรจะขึ้นแหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันโดนโควิดโจมตีเข้ามาซะก่อนนะครับ แน่นอนที่สุดครับไฮล่าสุดเนี่ยคือแถวๆนี้ประมาณ19,000-20,000ใช่ปะก็จะเห็นว่าขึ้นมาทดสอบตรงนี้อีกแล้วครับไม่ผ่านตรงนี้ผ่านนิดนึงนะแต่ที่ผ่านชัดๆคือแถวๆนี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะว่าตอนที่ผ่านจะอยู่แถวๆ November ถึง December ปี20นะครับ November ถึง December ปี20 November นี่คือช่วงปลายเดือน December คือกลางเดือนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นพอฝ่าไปได้ปุ๊บก็ขึ้นทะยานมาเลยครับจนมาทำพีคไฮ รอบล่าสุดก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมมองเห็นคืออะไรจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันควรจะเป็นจุดไฮที่เราเอาไว้ทดสอบอ่าในครั้งปัจจุบันที่กำลังจะถึงซึ่งรอบนั้นเนี่ยขึ้นไปถึง69,000นึกออกปะแต่จุดไฮที่เกิดขึ้นมันคือตรงนี้นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรามองเส้นป่าตรงเนี้ยบางคนอาจจะบอกว่านี่ไงโค้ช bearish แล้วมันก็เริ่มทำ bullish พอมันเริ่มทำ bullish เนี่ยตรงเนี้ยมันทะยานขึ้นไปแล้ว นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะว่า Bitcoin เนี่ยในรอบล่าสุดที่เป็นแท่งที่ทะลุตรงเนี้ยมันเป็นแท่งที่แปลกที่สุดในครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นก็คือต้องบอกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วง halving มันจะอยู่แถวๆประมาณวันที่20-21เมษายนในปีนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้แท่งที่ทะลุตรงเนี้ยแท่งที่ทะลุตรงนี้นะครับ4มาร์ชมันแปลว่า Bitcoin เนี่ยทะลุยืนเหนือจุดไฮเดิมนะครับที่เป็นราคาปิดนะ ก่อนฮาล์ฟวิ่งซะอีกนึกออกปะเออพอมันยืนเหนือไฮเดิมก่อนฮาล์ฟวิ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เหมือนสร้างไฮใหม่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วผมเลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าเรามองราคาปิดเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงฮาล์ฟวิ่งจริงๆมันอยู่แถวๆนี้นะครับ19-20ใช่ไหมอ่ะสัปดาห์นี้ฮาล์ฟวิ่งคือเส้นสีฟ้าตรงนี้นะมันอยู่สัปดาห์นี้ผมก็เลยมองภาพว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมมองจุดไฮที่ตรงนี้ดีกว่าแต่เอาราคาปิดนะเอาราคาปิด นะไม่เอาไอ้ของไฮเดิมตรงนี้นะเพราะไฮเดิมตรงนี้มันฝ่าไปตั้งแต่เออเขาเรียกอะไรก่อนฮาล์ฟวิ่งครั้งล่าสุดแล้วนะครับก็เลยมองภาพว่าเราเอาจากจุดนี้ก็แล้วกันเป็นตัวแบบเขาเรียกอะไรทริกเกอร์ซึ่งถามว่าเราเห็นอะไรบ้างนี่ครับพอจากจุดนี้เป็นตัวทริกเกอร์ก็ทดสอบฮาล์ฟวิ่งเสร็จปุ๊บล่วงลงไปขึ้นมาทดสอบไม่ผ่านโดนทุบครับพยายามขึ้นมาทดสอบไม่ผ่านโดนทุบครับตอนเนี้ยขึ้นมาอีกแล้วครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่แท่งสัปดาห์นี้ครับแท่งสัปดาห์นี้จะฝ่าไปได้หรือเปล่าตอบไม่ได้แต่สถิติที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ตอนมันฝ่าเนี่ยมันจะอยู่แถวๆประมาณปลายเดือนโนเวม ber ไปจนถึงแถวๆกลางอะไรวะกลางเฟบใช่ไหมกลางกุมภาปลายโนเวม ber จนถึงกลางเฟบรุรีนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเร็วเกินไปก็เป็นไปได้นะ อาจจะเร็วเกินไปก็ได้ก็ไม่รู้นะไม่มีใครรู้อนาคตชัดเจนแต่คีย์สำคัญคือแท่งเนี่ยราคาปิดต้องยืนเหนือได้ถ้ายืนเหนือได้เนี่ยก็มีโอกาสไปต่อนะแต่คุณก็อย่าลืมนะไอตอนที่มันยืนเหนือได้เนี่ยส่วนใหญ่อะครั้งแรกที่มันยืนเหนือได้มันมักจะยืนเหนือแบบปิ่มๆอย่างเงี้ยผมก็ยังถือว่าปิ่มๆนะยังไม่เกินครึ่งใบยังไม่เกินครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนซึ่งแปลว่าอะไรถ้ามันยืนเหนือแข็งๆได้นะครับซึ่งจุดตรงนี้ของเราเนี่ยจะเห็นว่าอยู่แถวๆประมาณ71,00072,000นะครับซึ่งจะเห็นว่ามันจะตรงกับโซนนิ่งที่ตะกี้ผมพูดนะ71,00072,000นี่มันอยู่ในกรอบนี้ถ้าเอาชัวร์เมคชัวร์เลยก็คือยืนเหนือ74,000ได้นะครับถ้ายืนเหนือ74,000ได้เนี่ยก็คือพีคตรงนี้เลยนะเราก็มองภาพว่ามีโอกาสเพราะตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยสร้างไส้เทียนตรงนี้ขึ้นมานะครับจะเห็นว่ามันก็คือทดสอบบริเวณข้างบนตรงนี้นั่นแหละ
นะแล้วก็โดนทุบลงมาเป็นไส้อยู่อันนี้ก็ต้องติดตามต่อถามว่าไอ้ที่บอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็คือวันวันอะไรวะวันจันทร์วันจันทร์6:59พอเข้า7 โมงเนี่ยมันจะขึ้นแท่งเทียนแท่งใหม่นะครับตรงนั้นต้องมาลุ้นกันนะว่าราคาปิดจะยืนเหนือได้ไหมอย่างน้อยถ้ายืนเหนือปิ่นๆอย่างนี้ปุ๊บอาจจะย่อลงมาอีกเล็กน้อยทดสอบก็ได้นะหรือยังไม่ไปก็ได้แล้วก็ค่อยดีดตัวขึ้นไปต่อไปผมมองว่าอันนั้นก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างสวยด้วยเช่นเดียวกันคำถามสำคัญคือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคุณคิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะยืนทะลุเส้นป่าตรงนี้ได้หรือมันจะทิ้งเป็นภาพมันจะยืนทะลุแบบแข็งๆทะลุยาวๆเลยนะหรือว่ามันจะเป็นภาพนี้ถ้าคิดว่าทะลุยาวๆพิมพ์เลขหนึ่ง ถ้าคิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้นะคือทะลุนิดหน่อยนะพิมพ์เลข2เข้ามาก็แล้วกันนะครับจัดเข้ามาให้ผมเห็นหน่อยนะครับและแน่นอนที่สุดครับในหัวข้อคลิปของเราก็แชร์อย่างชัดเจนนะว่าตอนนี้72,000เราพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วโอเคป่ะไม่กาวนะ72,000นะปัจจุบันเนี่ยถือว่าไม่ได้กาวเพราะมันมาถึงแล้วมันถึงหลายทีแล้วด้วยเช่นเดียวกันแต่ประเด็นคือผมก็เคยพูดในช่องนี้เหมือนกันว่า120,000ล่ะมันจะมาได้หรือเปล่านะก็ลองมาดูกันนิดหนึ่งกันละกันเนาะโอเคแน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดว่าผมทำการตีในส่วนของฟีโบจากจุดนี้นะครับย่อลงมาที่จุดนี้โอเคเราจะพบว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับราคาบิตคอยเนี่ยตอนมันขึ้นเป็น bullish trend เนี่ยมันจะขึ้นไปถึงเส้นแนว1.618เป็นอย่างน้อยมากกว่าไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยคือ1.618เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งจะเห็นว่านี่ครับ1.618ตอนนั้นมันอยู่แถวๆประมาณ50มันก็ทะลุขึ้นไปได้เนี่ยออกปะซึ่งก็เกิดเป็นพีคครั้งใหม่ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมทำการตีฟีโบจากจุดต่ำตรงนี้สวิงไฮมาที่สวิงโลตรงนี้ขั้นต่ำก็คือไปถึง1.618ขั้นต่ำนะครับรอบนั้นขั้นต่ำมันควรจะอยู่แถวๆประมาณ2,000 2,100ก็นี่ครับทะยานขึ้นไปได้ครับเห็นไหมจนไปถึงประมาณ19,000นะครับสวัสดีพี่อ้อยด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะซึ่งในขณะเดียวกันครับรอบล่าสุดครับผมตีจากสวิงโลตรงนี้ครับมายังสวิงไฮตรงนี้ครับย่อตัวลงมา เราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับขั้นต่ำไปที่1.618ซึ่ง1.618ตอนนั้นมันบอก34,000 35,000นี่ครับสุดท้ายมันขึ้นไปขั้นต่ำแต่มันทะลุไปถึงประมาณเท่าไหร่69,000เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยมองภาพแบบเดียวกันครับว่าแล้วครั้งนี้ล่ะครั้งนี้ล่ะฟึบสวิงไฮมาอย่างสวิงโลขั้นต่ำจะอยู่เท่าไหร่นี่ครับ1.618จะอยู่แถวๆนี้ ตีเลขกลมๆไปประมาณ120,000ถึง130,000ไม่รู้นะครับจะไปถึงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าด้วยสถิติที่ผ่านมามันคือภาพลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันถึงจริงก็แสดงว่าไม่ใช่กล่าวนะครับแต่สามารถเกิดขึ้นได้จริงนั่นเองคำถามสำคัญคือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคิดว่าทุกทีเนี่ยมันทะลุขั้นต่ำทุกครั้งเนอะแต่เราเอาแค่ขั้นต่ำก่อน120,000นะคุณคิดว่าจะไปถึงไหมครับใครคิดว่าไปถึงพิมพ์120,000เข้ามานะครับผมจัดเข้ามาหน่อย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดผมไม่ได้วัดในลักษณะแบบเป็นสั้นๆเป็นรอบๆอย่างนี้นะผมวัดแบบเขาเรียกอะไรลูกใหญ่เลยอยากดูลูกใหญ่ๆเลยนะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปถึง120,000หรือเปล่าเนาะก็ค่อยๆดูเดี๋ยวนะขออนุญาตเอาแค่นี้พออันนี้ไปแล้วเนาะโอเคอ่ะไม่เป็นไรฟึบไฮโลนี่ครับ 1.618รอบนี้นะซูมไม่เห็นนี่จะเห็นว่ามันบอกประมาณ119,000ปัดเศษขึ้นก็120,000นะครับจะเห็นว่าตัวเลขใกล้เคียงกันนะก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะคำถามคือคิดว่าจะไปถึงไหมในมุมมองส่วนตัวของคุณใครคิดว่าไปถึงนะพิมพ์120,000เข้ามาให้ผมเห็นนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่ะก็คลิปในวันนี้นะครับถือว่าแชร์เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับโดยย้ำอีกครั้งนะครับคลิปนี้ไม่ได้เจตนานะครับที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือคุณควรจะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของคุณนะครับและที่สำคัญที่สุดคือตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับเพราะไม่ได้มีใครหวังดีกับเงินของคุณนะครับเงินมันเป็นของคุณนะครับกำไรมันก็เป็นของคุณนะครับขาดทุนก็เป็นของคุณด้วยเช่นเดียวกันคุณเท่านั้นครับที่ต้องรับผิดชอบมันด้วยตัวคุณเอง นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับและสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้คลาสต่างๆก็ทักเข้าไปที่ช่องทาง LINE แอดของผมได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือคุณอยากจะสมัครเป็น Membership นะเพื่อสนับสนุนให้กับทีมงานของผมนะเป็นค่าขนมค่ากาแฟอะไรก็กดสมัครเป็น Membership ได้ด้วยเหมือนกันนะค่าสมัครต่อเดือนตกประมาณ200บาทเท่านั้นเองนะครับและสำหรับวันนี้นะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่าลองเอาสิ่งที่ผมแชร์ตรงนี้นะครับลองเอาไป
ปรับใช้แล้วกันเนาะคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของคุณกันต่อไปก็ขอให้ทุกๆคนนะครับโชคดีในอนาคตต่อจากนี้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับผม